สวัสดีค่ะต้อมค่ะวันนี้ต้อมจะพามาสอนทำเคสทามากอจินะคะโดยใช้เครื่องนิตติ้งเครื่องถักนิตติ้งอัตโนมัติแบบนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะจะโชว์ให้ดูก่อนเลยเคสที่ได้เราก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะนี่มันจะเป็นงานนิตติ้งอะค่ะแล้วก็จะมีตัวขอบอย่างนี้ที่ต้อมทำเพิ่มขึ้นมาจริงๆต้องทำไว้2แบบนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนทำแบบแรกอะค่ะแบบนี้แบบตัวขอบตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้ก็คือทำง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากนะคะตัวนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งที่ต้อมจะใส่ยางยืดเข้าไปก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าเครื่องถักนิตติ้งนี้ก่อนไอ้เครื่องถักนิตติ้งเนี่ยมันเป็นของทามากอจิที่ต้อมได้มาเมื่อประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะจากร้านญี่ปุ่นมือสองตอนแรกเนี่ยซื้อมาก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างเพราะว่าข้างกล่องอ่ะเขาแนะนำให้เอาไปทำตุ๊กตากับผ้าพันคอเด็กเล็กๆหรือไม่ก็ทำที่ใส่ทิชชู่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งต้องว่ามันก็น่าเบื่อเนาะเพราะว่าเราถักโครเชต์หรือว่าถักนิตติ้งที่ใช้มือปกติมันทำได้เยอะกว่านี้มันจะมีข้อจำกัดเยอะค่ะสำหรับเจ้าเครื่องนี้แต่เผอิญว่าต้อมตอนหลังๆมาเนี่ยมีเขาฮิตถักหมวกกันถักผ้าพันคอกันโดยใช้เครื่องถักนิตติ้งเนี่ยต้องก็เลยไปได้ศึกษามาบ้างแล้วก็เลยเหมือนกับเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็ได้เทคนิคมาก็เลยลองเอามาใช้กับเจ้าเครื่องนี้ดูว่ามันจะสามารถทำเคสได้ไหมก็ลองผิดลองถูกอยู่สักพักหนึ่งจนได้วิธีการทำมานะคะทีนี้เจ้าเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพามาดูกันก่อนอื่นก็จะให้ดูนะคะตัวเครื่องนี้มันจะมีตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วก็จะมีมือหมุนแบบนี้ก็มีปุ่มตรงนี้ปุ่มอันเนี้ยเอาไว้สำหรับถักงานแบบเป็นท่อกลมกับเป็นแผ่นๆนะคะตรงนี้เราไม่ได้ใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นแบบถักหมุนเลยถ้าเราจะมาทำเป็นเคสเขาก็จะมีฝาครอบมาให้น่ารักมากๆมุ้งมิ้งแต่ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ค่อยได้ใช้นะคะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะหมุนตัวนี้เขาจะไม่มีตัวนับรอบมาให้เราก็ต้อมก็เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้นะคะแบบพอเวลาเราหมุนไป1 รอบเราก็จะได้รู้ว่าครบแล้วนะคะส่วนตรงนี้ก็คือตัวเกี่ยวกับเขาเรียกให้เป็นตัวที่ช่วยฟีดไหมเข้าไปให้มันตึงให้มีความตึงอย่างสม่ำเสมอค่ะถ้าเกิดว่าไหมที่เราฟีดเข้าไปเนี่ยมันความตึงไม่สม่ำเสมอมันจะทำให้ชิ้นงานตกร่องอะค่ะมันต้องมาตามแก้หรือไม่ก็ต้องรื้อทำใหม่เลยดังนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะก่อนที่จะเริ่มทำนะคะเรามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันก่อนอย่างแรกเลยก็คือตัวเครื่อง knitting machine นะคะเจ้า knitting machine ตัวเนี้ยอันนี้ของต้อมเป็นขนาด20 พินได้มาจากร้านญี่ปุ่นมือสองนะคะตัวนี้ถ้าเกิดจะตามหาซื้อเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากไปนิดนึงก็จะแนะนำเป็นตัว22 พินตัวนี้จะมีขายอยู่ทั่วไปนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องสั่งพรีออเดอร์เข้ามาค่ะจะไม่มีขายทั่วไปหรือพร้อมส่งสักเท่าไหร่นะคะเท่าที่ต้องหาดูอย่างต่อมาก็คือนี่ค่ะไหมพรมแนะนำเป็นตัว Milk Cotton นะคะตัวนี้หรือว่าเป็นไหมอะไรก็ได้ที่มันมีขนาดความหนาของเส้นไหมอยู่ที่3 มิลลิเมตรนะคะที่ต้องแนะนำตัวนี้เพราะว่า1คือราคาไม่แพงมากนะคะ2ก็คือมันนุ่มมากๆเลยเนี่ยตัวนี้นะคะมันจะนุ่มๆฟูๆแล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นด้วยชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้คือต้องใช้ไหมคอตตอนมิ้วหมดเลยไม่แนะนำไหมที่เป็นฝ้ายล้วนเป็นคอตตอน 100% นะคะถ้าเป็นคอตตอน 100% เนี่ยมันจะไม่ยืดหยุ่นแล้วชิ้นงานก็จะห่างๆยิ่งถ้าเป็นไหมเส้นเล็กเลยอะเวลาเราถักมาออกมาเนี้ยมันจะเป็นตะข่ายห่างๆชิ้นงานก็จะไม่สวยนะคะแล้วเวลามันจะมีรูเยอะไม่แนะนำเลยแล้วก็อย่างต่อมาก็คือเข็มสำหรับร้อยสำหรับเย็บอะไรเงี้ยค่ะจะเป็น
ขนาดใหญ่หน่อยที่เอาไว้ใช้สำหรับไหมพรมนะคะคือเป็นแบบหัวงอปลายงอก็ได้หรือว่าปลายตรงก็ได้นะคะแล้วก็กรรไกรค่ะเคสที่ต้องจะทำเนี่ยจะทำเป็นตัวสีม่วงตัวนี้นะคะแต่ว่าเวลาเราเริ่มเนี่ยเราจะไม่ได้เริ่มที่สีม่วงเราจะเริ่มด้วยสีอื่นสีอะไรก็ได้เป็นไหมที่เราไม่ได้ใช้งานจริงๆนะคะที่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า wasted yarn นะคะเราจะทำทั้งหมด5แถวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเริ่มกันก่อนเลยนะคะวิธีการเริ่มคือเราก็จะดึงไหมออกจากกลุ่มมาวางไว้ก่อนเลยนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวไหมเนี่ยใส่เข้าไปด้านปลายนะคะใส่เข้าไปตรงกลางแล้วก็ไอตัวเครื่องเนี่ยที่ต้อมทำไว้ก็คือตัวเครื่องเขาจะไม่มีตัวนับโรตัวนับแถวดังนั้นต้อมก็เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่อันใดอันหนึ่งอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะใส่อันแรกลงไปคล้องที่ด้านล่างของหมุดอันแรกจากนั้นเราก็จะหมุนตัวเนี้ยอันที่2เราไม่ต้องใส่เราข้ามแล้วเราก็มาใส่มาคล้องอันที่3สลับเป็นฟันปลายอย่างเงี้ยนะคะลองดูนะเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะอันนี้คล้องอันนี้ไม่คล้องเสร็จแล้วพอมาเป็นอันนี้นะคะดูมุมนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะไม่ใส่แล้วเราก็จะคล้องอันต่อไปคือคล้องสลับไปจนวนรอบนี่นะคะค่อยๆดูมองเห็นถ้าดูตรงนี้เราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็คล้องด้านหลังคราวนี้หมุนไปด้านหลังแล้วก็คล้องเห็นไหมพอมันวนมาครบรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับมาคล้องตัวนี้อีกเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเอาไหมตัวนี้ไหมที่เราใช้เนี่ยเอาใส่เข้ามาในร่องคล้องเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้สำคัญนะคะคือไหมเนี่ยถ้าเราปล่อยแล้วเราดึงหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะตกกล้องมันจะใช้งานได้ไม่ดีเราก็ต้องมีตัวยึดตัวนี้เขาจะมีตัวยึดมาให้ค่ะถ้าเป็นของฮามาก็ตเนี่ยตัวยึดเขาโอเคมากๆเลยนะวิธีการยึดนะคะก็คือเราจะเอาตัวนี้ลงมาไหมตัวเนี้ยคล้องมาตามร่องนี้เราก็ใส่เข้าไปด้านข้างนี้แล้วตรงนี้นี่นะคะนี่ตัวพาดด้านบนเสร็จแล้วเราก็ไปทางด้านซ้ายนะคะผ่านด้านบนแล้วก็เข้าล่องเขาไปปุ๊บอย่างนี้นะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ล็อกเป็นอย่างนี้นี่มันจะทำให้ไหมที่เข้าไปในเครื่องเนี่ยสม่ำเสมอนะคะพอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็เริ่มกันต่อเลยนี้นะคะนี่คือตรงเริ่มต้นนี่คือแถวแรกแถวที่1เรายังไม่นับนะอันนี้ยังไม่นับเป็นแถวที่1เดี๋ยวเราหมุนไปก่อนเราคอยดูไหมตรงนี้นะคะแล้วก็ไอตัวไหมเนี่ยเราพยายามดึงออกมาจากกลุ่มเอาไว้เพราะว่าเวลาเราฟีดไหมเข้าไปมันจะได้ไม่มีการติดขัดเวลาหมุนเนี่ยเราก็จะหมุนออกไปด้านนอกหมุนบางทีมันจะมีติดขัดนะคะแถวแรกๆมันจะค่อนข้างติดนิดนึงบางทีอย่างเงี้ยก็จะติดก็ไม่เป็นไรจับทางด้านนี้มันจะฟีดดีกว่าถ้าเกิดมันติดบางทีมันติดมากๆเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตรงนี้มันตึงไปหรือเปล่าไหมที่อยู่ด้านล่างบางทีมันมีปมมีอะไรอย่างนี้มันก็จะทำให้ติดขัดนะคะโอเคแถวที่1อันนี้วนอีกรอบแล้วแถวที่1ผ่านไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีก4แถวนะแถวที่2ก็จะเริ่มหมุนง่ายแล้วแต่ถ้าเกิดมันติดขัดเราก็เช็คที่ไหมนะคะแล้วก็จับไว้ก็หมุน
ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรโอเคพอมันครบปุ๊บ4 หรือ 5 แถว 6 แถวก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสจำนวนแถวพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะตัดทิ้งนะคะตัวนี้สีนี้เราไม่ได้ใช้เราจะตัดทิ้งก็ทิ้งห่างไว้สักนิดนึงไม่ต้องยาวมากนะคะโอเคแล้วเราก็เตรียมไหมสีที่เราต้องการใช้มาได้เลยทีนี้ต้อมก็จะใช้สีม่วงนะคะแล้วก็ไหมสีชมพูเนี่ยเราก็จะคล้องไปที่ใส่ไปตรงกลางเลยแล้วก็จะใส่ไหมสีม่วงลงไปเหมือนเดิมค่ะทิ้งหางยาวไว้นิดนึงเสร็จแล้วเราก็ดึงทั้ง2 อันนี้ไว้นะก่อนบีบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ก่อนให้มันล็อกเอาไว้เนี่ยนะคะเนี่ยเราจะหมุนตัวนี้ไปปุ๊บ2 อันนี้มันจะล็อกเอาไว้โอเคแล้วเราก็ข้อมาทางด้านหน้าบีบไหมเข้าไปตามเส้นแล้วก็ทำไหมให้ตึงเหมือนเดิมนะคะก็คืออาจจะแล้วแต่ถนัดนะแต่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไหมมันตึงนี่มองเห็นนะคะโอเคพอตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดูตรงนี้นิดนึงดูตรงหางตรงนี้นิดนึงว่ามันแน่นไหมโอเคไหมแล้วเราก็ค่อยๆหมุนไปตรงนี้เราจะทำทั้งหมด22 แถวนะคะ1 แถว2 3 4ความสำคัญตอนนี้นะคะก็คือตัวความตึงของไหมที่เราฟีดเข้าไปต้องให้สม่ำเสมอนะพอครบ22 แถวเราก็จะเปลี่ยนสีไหมอีกเหมือนเดิมนะคะเราต้องใช้สีฟ้าละกันเราจะได้เห็นง่ายๆนะคะว่าด้านไหนหัวด้านไหนท้ายเราจะทำเหมือนเดิมนะคะคือตัดหางเอาไว้อันนี้เราจะตัดหางไว้ยาวนิดนึงก็ได้ควรจะตัดทิ้งไว้ประมาณคืบหนึ่งอะค่ะสัก5-10 เซนค่ะเซนน้อยไปสัก10 เซนนะคะแล้วก็ใส่ไหมสีอันนี้จะเป็นส่วนท้ายนะใส่เข้าไปคล้องเหมือนเดิมปึ๊บมาแล้วก็คล้องไหมเหมือนเดิมให้ตึงโอเคเราก็จัดไหมนะคะตรงนี้เราจะไม่ซีเรียสมากก็หมุนไปเราก็จะทำหมุนไปอีกประมาณสัก 4-5 รอบนะคะโอเคพอครบปุ๊บพอครบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาที่เราถักเอาไว้เนี่ยออกจากรูนี้ออกจากเครื่องนะคะวิธีการเอาชิ้นงานของเราออกจากเครื่องเนี่ยก็คือพอเราทำงานเสร็จปุ๊บเราก็จะพาดตัวนี้เข้าไปในร่องตรงกลางนะคะแล้วเนี่ยเราก็จะหมุนย้อนกลับเมื่อกี้เราหมุนไปเดินหน้าใช่ไหมเราก็จะย้อนกลับมาอย่างนี้หมุนไป2 รอบปุ๊บเขาก็จะชิ้นงานมันก็จะหลุดออกมาเองเลยนี่แล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาอย่างนี้นะคะโอเคสีส้มสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นด้านเริ่มต้นส่วนสีฟ้าจะเป็นด้านปลายนะคะพอเราได้งานออกมาชิ้นงานออกมาแล้วปุ๊บเราก็จะดึงปุ๊บเขาดึงตัวนี้เขาก็จะเข้ารูปแบบนี้นะคะมันจะเข้ารูปขั้นต่อไปคือเราจะเย็บ
ประกบเราจะพับครึ่งตัวนี้แล้วเราก็จะเย็บประกบเข้าด้วยกันโดยการใช้เข็มอะค่ะงานใหญ่ๆหน่อยก็จะดีตอนนี้ต้องใช้เข็มปลายงอใช้ดึงง่ายดีนะคะเราก็จะจัดกับดึงมานิดนึงจะเอาให้ดูนะคะว่าถ้าความยาวประมาณเนี้ยมันจะเหมาะจริงๆถ้าเกิดคนที่ชอบให้มันแบบฟูหรือว่าให้แบบดูเนี่ยค่ะแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะแต่เนี้ยแถวจำนวนแถวเขาจะเยอะขึ้นมาหน่อยมันก็เลยจะดูแบบว่าดูอ้วนๆหน่อยนะคะแต่ต้อมชอบแบบว่าให้มันรัดพอดีก็จะใช้ประมาณ22แถวตัวนี้ใช้ไป24-25แถวอันนี้จำไม่ได้ต้องลองดูด้วยขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้ด้วยนะคะบางทีไหมมันเส้นเล็กไปหรือเส้นใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มหรือปรับลดเอาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนะอันนี้อย่างที่บอกนี่คือด้านเริ่มต้นอันนี้คือด้านปลายเราก็จะพับครึ่งแบบนี้เลยให้สีม่วงของเราเนี่ยอยู่เสมอกันนะคะแล้วเราก็ดูปลายสีม่วงหาปลายสีม่วงของเราก่อนไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมันไอ้สีส้มสีชมพูไอ้สีชมพูสีฟ้าเราไม่ต้องไปสนใจมันเราสนใจแค่ตัวสีม่วงนะคะเพราะเป็นสีหลักที่เราจะใช้เราก็ดึงด้านปลายของฝั่งชิ้นที่มันล่าสุดของเราอะค่ะเนี่ยคือฝั่งจบนะคะเราก็จะดึงชิ้นนี้ขึ้นมาดึงหางมันมาแล้วเราก็จะเริ่มประกบ2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะคะประกบปลายทั้ง2ด้านเราดูนะคะอันนี้คือด้านเริ่มต้นอันนี้คือด้านเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้อันนี้คือที่เริ่มที่เราจะเริ่มเย็บเข้าไปอันแรกนะคะนี่คล้องไหมเข้าไปอย่างนี้1อันแล้วเราก็สลับนะอันนี้คือเริ่มต้นของเราอันนี้ไว้ก่อนเป็นอันสุดท้ายนะคะเข้ามานี้แล้วเสร็จแล้วเราก็คล้องไปที่ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็คล้องฝั่งนี้สลับไปสลับทั้งชิ้นงานนะคะมองชัดนี่เห็นไหมคะทำไมนะใส่ฝั่งนี้แล้วเราก็มาคล้องฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสลับไปดูอีกนะฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะทำอย่างนี้สลับไปจนจบชิ้นงานนะสลับไปนะคะอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาระวังมันจะเข้าไปคล้องอีกสีหนึ่งมาด้วยนะคะอย่างนี้นะนี่แล้วก็ต้องระวังนี่นะคะตรงนี้ก็คืออันที่เริ่มต้นเมื่อกี้นะเราก็จะคล้องตัวฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะจบพอดีอันสุดท้าย
จากนั้นเราก็จะดึงฝั่งด้านนี้ออก เราจะเอาไหมตัวนี้ที่เราเรียกว่าไหมทิ้งอะค่ะเอาออกเราจะไม่ได้ใช้มันเราก็รูดอย่างนี้ได้เลยมันก็จะหลุดออกมาง่ายตรงนี้มันก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาอันนี้ออกดูที่ตรงเริ่มต้นนะคะอันนี้ก็คือเราจะตัดทิ้งก็ได้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะดึงไม่ได้ฝั่งนี้มันจะเป็นรูดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องไม่อยากจะทิ้งเพราะว่าเสียดายของก็เลยใช้วิธีค่อยๆเลาะออกนะคะวิธีการเลาะก็คือเราดึงที่ปลายไหมออกแล้วเราดูว่าอันไหนที่มันถูกดึงแล้วเราก็ค่อยๆดึงออกสีส้มมันจะอันนี้ไปนี่นะคะเราก็ค่อยๆเลาะออกอันหลังๆก็จะดึงยากนิดนึงโอเคแล้วค่ะแต่ตัวนี้เราก็จะเก็บไว้ใช้ต่อได้เนาะเวลาทำชิ้นต่อไปเราก็มาดูที่งานของเรามันจะเป็นอันนี้อันเล็กๆน่ารักนั่นนะคะค่านี้ตรงนี้ก็คือไอ้ตัวที่เราร้อยอันหลังสุดนะเราก็จะใช้วิธีการดึงเดี๋ยวเราจะดึงเข้ามาด้วยกันนะคะค่อยๆดึงอย่างนี้รูดมาเลยรูดอย่างนี้รูดจนเนี่ยค่ะจนปลายมันสนิทดีทีนี้มันจะเหลืออันนี้ไว้เดี๋ยวก่อนนะโอเคเรารูดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะเพื่อที่ให้มันเซฟนะคะให้มันปลอดภัยแบบไม่ใช่ว่าใช้ไปแล้วมันหลุดออกมาอีกทีนึงอะเนาะเราก็ต้องดึงทั้งข้างในข้างนอกนะคะทั้งสองฝั่งดึงเสร็จแล้วเอาตัวเนี้ยร้อยเข้าไปตรงช่องตรงนี้นะคะอีกรอบหนึ่งร้อยเข้าไปทุกอันเลยก็ค่อยๆร้อยเข้าไปร้อยให้มันจะร้อยอยู่ตรงเหมือนกับอยู่ระหว่างชั้นนะคะต้องใช้สัมผัสเอาเนาะก็ร้อยไปจนครบอะค่ะวนรอบแล้วมันจะทำให้ในตรงด้านนี้มันจะแน่นมากขึ้นแล้วมันก็จะไม่เห็นเป็นรูใหญ่ก็ร้อยจนมาครบที่เดิมมาเนาะทีนึงนี่นะเห็นนะคะมันก็จะมีรูนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะเส้นเนี้ยเราจะร้อยกลับเข้าไปด้านในจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะเคสตัวเนี้ยโอเคอันนี้มันเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราดึงไปทีปุ๊บจะแน่นมากเราก็ดึงเข้ามาเราก็จะร้อยกลับเข้าไปด้านในนี้นี่นะคะตอนนี้มันยังไม่สวยเราเข้าไปตรงนี้ดึงตรงนี้ก่อนดึงตรงนี้นะคะให้มันเนี่ยฝั่งนี้ก็จะสวยแล้วเราก็จะดึงฝั่งเนี้ยให้มันตึงๆเลยคู่กันแล้วเราก็จะมัดสองอันนี้ค่ะมัดแบบปกติเลยนี่นะก็มัดเหมือนมัดทั่วไปเลยค่ะ
โอเคอย่างนี้สัก2-3 รอบนะคะแล้วเราก็จะซ่อนปลายไหมต้องก็จะรัดอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้มันหลุดเราก็จะซ่อนปลายไหมเก็บปลายไหมอะค่ะให้มันงานเราจะได้ดูสวยงามด้วยการร้อยเข้าไประหว่างชั้นตรงนี้มันจะมี2ชั้นอย่างเงี้ยนะคะเราก็ร้อยไประหว่างชั้นนี้ปึ๊บดึงเราก็จะดึงออกมาพอดึงออกมาดึงนิดนึงมันก็จะตึงแล้วเราก็ตัดทิ้งตัดปลายไหมตรงนี้ทิ้งโอเคนี้เรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะร้อยไหมเพื่อเอามาทำให้ขอบมันเสมอกับตัวเครื่องนะคะก็ตรงนี้เราจะใช้ตัวไหมเส้นคู่ร้อยแบบนี้ยาวนิดนึงจากนั้นเราก็จะเริ่มโดยการเราจะเอาตัวเคสอะค่ะวางคู่ตัวเคสเรามันจะเป็นแบบนี้เนาะแบบตัวเมื่อกี้พับครึ่งที่มันเย็บติดกันแล้วมาพับครึ่งเอาตัวเครื่องวางลงไปให้ตรงเนี้ยมันให้ตัวข้างหลังมันอยู่ตรงกลางนะคะเราจัดนิดนึงให้มันอยู่ตรงกลางจากนั้นก็วางทาบลงไปเลยร้อยไหมร้อยเข็มเข้าไปที่ด้านล่างนะคะเราจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องอย่างนี้ช่องตัวเนี้ยอันนี้เนี่ย1 2 3 4เราจะร้อยถ้าเราร้อยเราก็จะร้อยลอดช่องนี้นะคะเสร็จแล้วอันต่อไปตัวนี้มันจะมาช่องนี้ใช่ไหมเราจะข้ามอันนี้เราจะไม่ลอดด้านใต้นะคะเราจะข้ามแล้วก็อย่างนี้แล้วก็พอมาถึงอันนี้ก็เหมือนกันช่องนี้เราก็จะข้ามอันนี้ไม่ต้องใช้ละเพราะเราเห็นขอบมันแล้วนะคะทำอย่างนี้ไปจนครบรอบเขาเลยนะคะเราจะทำจนครบตรงนี้นะพอมาถึงช่องสุดท้ายมันจะมาบรรจบกันพอดีนะคะตรงนี้นี่สุดท้ายเราก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพอดีไหมเราดึงนิดนึงให้มันตึงดึงอย่างนี้มันก็จะเป็นถุงเราก็จะสามารถใส่เครื่องของเราลงไปได้นะคะอย่างนี้เห็นไหมพอดีเลยปึ๊บเราก็ดึงให้มันพอดีนี่ค่ะดึงพอดีแบบนี้ขอโทษทีค่ะมันก็จะตรงนี้มันก็จะพอดีขอบพอดีเสมอถ้าเราร้อยเข้าไปแบบด้านในเพื่อเก็บไม่ให้เห็นขอบมันก็จะได้เป็นแบบนี้เป็นแบบตัวนี้นะคะก็จะไม่เห็นขอบแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ต้อมชอบแบบนี้มากกว่าคือมันจะล็อกพอดีเลยมันจะไม่ค่อยเลื่อนหลุดอย่างนี้มีความรู้สึกว่ามันจะเลื่อนง่ายพอได้อย่างนี้แล้วนะเราก็ตรงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมัดแล้วก็มัดเหมือนเดิมแล้วเราก็จะซ่อนไหมนิดนึงอาจจะมัด2 ทบก็ได้นะคะ
แต่ถ้ามันไหมมัน2 เส้นมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะก็ต้องดูนิดนึงมันก็จะเป็นโฟมแบบนี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรเนียนๆไปแล้วก็จะเก็บไหมนี้เราก็จะซ่อมเข้าไปด้านล่างเหมือนเดิมค่ะปมมันก็จะไม่ค่อยชัดละแล้วก็เก็บอีกฝั่งด้วยนี่ค่ะเราก็จะได้เคสที่ทำมาจากเจ้าเครื่องถักนิตติ้งแบบง่ายๆตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปประยุกต์ยังไงอย่างเช่นที่ต้องทำก็จะมีใช้ไหมที่มันมีหลายสีก็สลับสีก็จะได้แบบนี้มีสลับสีด้วยเราอาจจะไปประยุกต์กับชิ้นงานของเราเองโดยดูที่ตัวความหนาของไหมเป็นหลักนะคะถ้าเกิดไหมที่มันเป็นบางกว่านี้หน่อยอาจจะต้องเพิ่มแถวหรือเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าระยะขอบตรงนี้มันห่างไปเพราะว่ามันเกิดจากการดึงอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจจะเพิ่มแถวตรงนี้อาจจะเพิ่มแถวขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ดึงมากไปมันก็จะไม่ห่างมากเราก็จะเพิ่มแถวแล้วมันก็อาจจะห่างน้อยกว่านี้หน่อยอันนี้แบบแรกที่ต้องทำก็คือเก็บขอบทำขอบโดยการร้อยไหมเข้าไปแบบนี้นะคะกับอีกแบบหนึ่งที่จะแนะนำก็คือระหว่างที่เราจะปิดด้านอันเนี้ยเราจะใส่ไอตัวยางยืดแบนๆเข้าไปอะค่ะอย่างนี้ยางยืดเนี่ยตัวนี้ใส่เข้าไปวิธีทำเราก็จะแบบวัดตัวทามาก๊อตเราก่อนว่ายาวประมาณเท่าไหร่นะคะเราตัดปุ๊บพอมันจะสั้นกว่านิดนึงก็ได้พอเราได้ความยาวประมาณนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเย็บเขาเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ไปในเคสระหว่าง2 ชั้นเนี่ยค่ะเราก็จะได้เคสเป็นยางยืดเราก็จะไม่ต้องร้อยไหมแบบนี้ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้มันจะยืดได้นะคะก็จะเห็นข้างในก็จะเห็นยางยืดนิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไรมากมันก็จะได้ไหมตรงนี้ก็จะมีขอบมนไม่ได้เป็นขอบแบบนี้ตัวนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันค่ะใช้ดีเหมือนกันแล้วแต่คนชอบเลยจบแล้วค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และติดตามต้อมในช่องทางอื่นๆทั้งใน Facebook และ IG @muninahandmade ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะ